สวัสดีครับนี่คือรายการ Orchard Story เรื่องเล่าเขย่าขวัญเราพบกันเป็นประจำนะครับทุกสัปดาห์อย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียววันนี้ Orchard Story นำเสนอเป็น Special Episode ตามล่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องเล็กถ้ามีความรับผิดชอบจะต้องสำเร็จอย่างแน่นอนเดล เคเนกีที่เรื่องราวนี้เป็นสเปเชียลเอพิโซดก็เพราะว่ามันมีทั้งหมด3ตอนและนี่ก็เป็นตอนแรกที่มีสาเหตุเริ่มต้นมาจากจุดเดียวกันซึ่งผมจะขอเล่าทีละตอนแบบอย่างละเอียดโดยเริ่มจากตอนที่มีชื่อว่าผีตายทั้งกลมหรือบางครั้งคนก็มักจะเรียกว่าผีตายท้องกลมซึ่งเป็นคำที่ใช้ผีตายทั้งกลมเป็นผีไทยลักษณะหนึ่งนะครับโดยที่ผู้หญิงจะตายในขณะที่กำลังตั้งครรภ์ลูกในท้องหรือในขณะที่กำลังคลอดลูกถ้าในขณะที่กำลังคลอดลูกแล้วเกิดตายขึ้นมานั้นน่ะคือตายทั้งคู่ทั้งแม่และลูกมันก็ถือว่าเป็นการตายโหงแบบรูปแบบหนึ่งเช่นเดียวกันและเรื่องราวมันก็เริ่มต้นตรงที่ว่าอีก2 อาทิตย์จะถึงวันที่สำนักจะจัดงานไหว้ครูและมันบังเอิญมากเลยครับซึ่งมันตรงกับวันเกิดของอาจารย์ทุกคนก็เลยพร้อมใจกันจัดงานไหว้ครูครั้งนี้ให้มันแบบว่ามีความพิเศษกว่าทุกครั้งและมันก็เกิดเรื่องราวที่มันเลวร้ายครั้งใหญ่ขึ้นและก็ถือว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ใหญ่เรื่องหนึ่งของสำนักอาจารย์เลยก็ว่าได้คือวันนั้นเป็นวันที่เหล่าบรรดาลูกศิษย์ลูกหาเข้ามาประชุมกันอย่างมากมายเลยนะครับเรื่องการจัดงานวันไหว้ครูพอสรุปได้ก็แบ่งหน้าที่กันอย่างเรียบร้อยฝ่ายสถานที่ก็เริ่มทำหน้าที่กันเลยและเรื่องมันก็เริ่มที่ตรงนี้คือตอนนั้นผมได้สิทธิ์การลาพักร้อนเพราะว่าเดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงพีคในพีคของบริษัทเลยก็ว่าได้ทำงานกันเดือนครึ่งและพิมพ์จาก EP ที่69ควันทูบตอนนั้นเธอมาทำงานที่บริษัทเดียวกับผมแล้วนะครับหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนั้นเธอก็เลยเสนอว่าจะพาทั้งบริษัทไปพักร้อนกันที่ฮ่องกงผมก็เลยฉวยโอกาสลาพักร้อนสัก2 อาทิตย์แต่แล้วการลาพักร้อนจากงานหลักก็ต้องมาทำงานรองเพราะอาจารย์นะครับโทรเรียกผมให้มาหาที่สำนักอย่างด่วนเลยด้วยน้ำเสียงที่บอกเลยว่าไม่สู้ดีนักไม่มีมุกไม่มีการอำเหมือนยังเคยแต่สำหรับผมบอกเลยว่าผมก็อดไว้ใจไม่ได้และจนตอนที่ผมมาถึงสำนักนะครับผมอาจารย์กับศิษย์พี่ทั้งสองนั่งขัดสมาธิกันหน้าเครียดอยู่ในห้องโถงกลางหน้าหิ้งปู่ที่สำนักกันเลยเมื่อทุกคนพร้อมเรื่องราวมันก็เริ่มต้นที่ตรงนี้อาจารย์ก็เริ่มเล่าว่าจากตอนนั้นมาถึงตอนนี้มันก็นานมากแล้วเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มตั้งสำนักใหม่ๆได้สักประมาณสัก 2-3 ปีอะไรประมาณนั้นแหละครับอาจารย์ได้เอาดวงวิญญาณของผีตายทั้งกลมเปรตอสุรกายและดวงวิญญาณของผีปอบผีทั้ง3ถูกจับมาในคนละช่วงเวลากันแต่ได้ใช้วิธีเดียวกันก็คือจับดวงวิญญาณบรรจุไว้ในหุ่นที่ทำจากไม้แล้วก็ลงอาคมอักขระจากนั้นพันด้วยสายสิญจน์ห่อด้วยผ้ายันและก็นำมาบรรจุไว้ในภาชนะโถกระเบื้องโดยที่ใส่หุ่นไม้ไปทีละตัวจากนั้นก็เทปูนปลาสเตอร์ทับมันลงไปพอแห้งก็เอาอีกตัวหนึ่งใส่ลงไปแล้วก็ทำเหมือนเดิมจนหุ่นไม้ทั้ง3มาอยู่ในโถกระเบื้องใบเดียวกันและก็ถูกเก็บไว้ในนั้นอย่างน้อยๆก็20 ปีขึ้นจนเมื่อ2 วันก่อนคือได้มีการจัดการทำความสะอาดแล้วก็จัดของทุกอย่างใหม่และแล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นมันก็คือตอนที่ลูกศิษย์คนหนึ่งกำลังค่อยๆยกโถกระเบื้องเก่าใบนั้นลงมาอย่างระมัดระวังลูกศิษย์คนนั้นบอกว่าตอนที่จับตอนแรกมันไม่เป็นอะไรแต่พอตอนที่กำลังจะยกขึ้นออกมาจากตู้เก็บของอยู่ๆโถใบนั้นมันก็ร้อนขึ้นมาแบบไม่มีสาเหตุทำเอามือของลูกศิษย์คนนั้นมันพองบวมขึ้นมาทันทีเลยแล้วโถกระเบื้องเก่าใบนั้นก็ร่วงลงพื้นแตกละเอียดโดยที่ภายในมีห่อผ้ายัน3 ห่อซึ่งภายในนั้นมันไม่ใช่หุ่นไม้แต่มันกลับกลายเป็นเมือกก้อนเลือดสีดำๆส่งกลิ่นเหม็นคาวฟุ้งไปทั้งสำนักเลยแล้วก็มีอากาศเย็นแบบวูบใหญ่ไหลผ่านออกมาทางหน้าต่างและเหล่าบรรดาลูกศิษย์ที่มาช่วยกันจัดงานก็เห็นว่ามีร่างของผี3 ตัวปรากฏขึ้นอยู่ที่ริมหน้าต่าง
แล้วก็ค่อยๆเลือนหายไปผีตัวแรกชัดเลยครับเป็นผีตายทั้งกลมเธออยู่ในชุดคลุมท้องสีเขียวอ่อนที่ชุ่มไปด้วยเลือดผิวกายม่วงเข้มเลยและฉ่ำเยิ้มไปด้วยเมือกสีดำที่เปรอะไปทั่วทั้งล่างใบหน้าของเธอมันเหี่ยวย่นและก็หยาบกร้านดวงตาที่อัดแน่นไปด้วยความแค้นตัวที่สองสภาพผอมแห้งแบบหนังหุ้มกระดูกผิวกายที่ดำสนิทยืนหลังโง้มพุงโลลำแขนที่ยาวมากและมือที่ใหญ่มันใหญ่กว่าคนปกติทั่วๆไปใบหน้าที่ดูเหมือนกับว่ามันไม่น่าจะเคยเป็นมนุษย์มาก่อนเพราะดวงตาที่ใหญ่โตของมันมีแต่ตาขาวไม่มีตาดำปากที่สามารถเรียกได้ว่ามันเป็นแค่รูเล็กๆเพียงเท่านั้นตัวที่สามกลายเป็นหญิงสาวหน้าตาดีผิวพรรณสะอาดสะอ้านมาในชุดเสื้อทรงแขนกระบอกนุ่งผ้าสิ้นอย่างเรียบร้อยผมของเธอเป็นเส้นตรงมันคลับและยาวมากผีทั้งสามไม่ได้ทำอะไรเหล่าบรรดาลูกศิษย์แค่มาปรากฏตัวให้เห็นแล้วก็หายไปซึ่งในเรื่องนี้นะครับทำให้อาจารย์ผมที่ดูสดใสมีมุกตลอดเวลาหน้าตายด้วยถึงกับเครียดจนนอนไม่พอเพราะผมเห็นอาจารย์ดูเพลียในขณะที่เล่าให้ผมฟังคำถามคือมันจะมีผลยังไงเมื่อผีทั้ง3ตัวนั้นหลุดออกไปอาจารย์ก็พูดขึ้นมาเลยว่าความรับผิดชอบมันสำคัญมากกว่าความสามารถนะงั้นเราไปจัดการกับผีเหล่านั้นกันใหม่ก็ได้นะครับหลุดไปก็จับมาได้เหมือนกันพอผมพูดจบอาจารย์ก็บอกว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างนั้นนะสิผีทั้ง3ตัวเนี่ยแรงมากถ้าอยากจะรู้จะเล่าให้ฟังตัวแรกผีตายทั้งกลมในตอนนั้นเพื่อนของอาจารย์ในสมัยที่เป็นทหารด้วยกันชื่อผู้กองพงษ์ใช้คำว่าตามหากันเลยดีกว่าจะได้มาพบกับอาจารย์เพื่อที่จะปรึกษาเรื่องลูกสาวที่เพิ่งเสียชีวิตไปเธอชื่อนฤมลซึ่งอาจารย์เห็นมาตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วนฤมลหรือว่าเราเรียกสั้นๆว่ามนนะครับเธอตายทั้งกลมหลังจากที่แต่งงานไปได้ประมาณสัก3 ปีกับวิศวกรหนุ่มชื่อสมศักดิ์หรือเราจะเรียกว่าศักดิ์เฉยๆนะครับตัวของมนเธออยากมีลูกมากแต่ศักดิ์ผู้ที่เป็นสามีบอกว่าครอบครัวเรายังไม่พร้อมและเขาก็ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดครั้งละหลายๆอาทิตย์กลัวว่าจะไม่สามารถดูแลได้ในเวลาที่มนท้องขึ้นมาเวลาผ่านไป3 ปีแล้วมนก็ท้องขึ้นจริงๆซึ่งในช่วงเวลานั้นบริษัทของศักดิ์ที่เขาทำงานอยู่กำลังขยายตัวแล้วก็มีงานเข้ามามากจึงทำให้เขายังคงต้องไปต่างจังหวัดเป็นเดือนมนก็เลยเอาน้องสาวแท้ๆของเธอเลยที่ชื่อนุชนาถซึ่งเราจะเรียกเธอว่านุชมาอยู่เป็นเพื่อนกันซึ่งน้องสาวของมนในตอนนั้นนะครับกำลังเรียนมหาลัยอยู่ปี 2และก็ดีนะครับก็คือเธอมาก็คอยช่วยเหลืองานในบ้านพามนไปหาหมอบ้างซึ่งในช่วง 2-3 เดือนแรกศักดิ์ก็ทำตามที่พูดไว้คือถ้ามีลูกเมื่อไหร่เขาจะคอยดูแลมนในทุกอย่างนอกจากจะพาไปหาหมอแล้วเขาก็ยังหายาบำรุงและหาอาหารบำรุงมาให้อย่างต่อเนื่องศักดิ์ไม่ได้ไปทำงานที่ต่างจังหวัดเลยและตอนนั้นมนดูเหมือนกับว่าเธอจะมีความสุขมากในการที่มีทั้งลูกและก็สามีอยู่ใกล้ๆซึ่งในช่วงนั้นมันมีคนโทรเข้ามาหาศักดิ์ที่บ้านบ่อยมากและในทุกครั้งเขาก็จะรีบมารับสายเองทุกครั้งเลยคือวันหนึ่งมีคนโทรเข้ามาที่บ้านเยอะจนผิดสังเกตก็เพราะว่าเมื่อพักหลังๆดูเหมือนกับว่าศักดิ์จะไม่ค่อยอยากคุยด้วยเริ่มมีอารมณ์เสียใส่ปลายสายโดยที่มนไม่เคยรู้เลยว่าใครโทรมาจากนั้นศักดิ์ก็มีเหตุให้ต้องไปทำงานต่างจังหวัดอีกครั้งแต่เขาบอกกับมนว่าครั้งนี้เขาจะไปไม่นานจะรีบกลับให้เร็วที่สุดในคืนวันที่ศักดิ์เดินทางก็มีคนโทรเข้ามาหาศักดิ์ที่บ้านอีกนุชยังไม่กลับจากการไปทำรายงานที่บ้านเพื่อนมนเธอก็เลยต้องรับสายเองปรากฏว่าเสียงที่ปลายสายเป็นหญิงและบอกว่าเธอชื่อออนอนงเป็นเมียของสมศักดิ์สามีของเธอมนเธอช็อกอย่างรุนแรงจนเป็นลมหมดสติคาสายไปเลยจนนุชกลับจากทำรายงานมาเจอพี่สาวเป็นลมล้มพับลงไปกองกับพื้นนุชรีบพาพี่สาวไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็โทรติดต่อให้พ่อรีบมาดูอาการซึ่งอาการก็น่าเป็นห่วงมากเพราะมนตื่นขึ้นมาก็เอาแต่ร้องไห้อย่างเดียวแล้วก็หลับไปทางน้ำตาผู้กองพงษ์กับนุชต่างหาทางติดต่อศักดิ์ให้ได้แต่ก็ไม่สามารถติดต่อศักดิ์ได้เลยก็เลยโทรไปที่บริษัทที่ศักดิ์ทำงานอยู่ซึ่งทางบริษัทเขาก็ให้ข้อมูลที่น่าตกใจว่าคุณศักดิ์โดนไล่ออกไปแล้วเพราะว่าโกงเงินบริษัทเรียกเก็บ
เงินเพิ่มจากลูกค้าเองโดยที่บริษัทไม่รู้เรื่องและก็ทิ้งงานลูกค้าบริษัทได้ไล่ออกไป3 เดือนกว่าๆแล้วผู้กองพงษ์กับนุชเครียดมากและก็ไม่กล้าบอกมนว่าความจริงมันเป็นอย่างไรแล้ววันที่มนกลับจากโรงพยาบาลก็มีหญิงสาวหน้าตาดีมาหาศักดิ์ถึงบ้านและก็มีอย่างเงี้ยอีกหลายคนจนนุชกับผู้กองพงษ์ไม่รู้จะทำยังไงแล้วและอาการของมนก็เริ่มทรุดลงไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าจะกินอาหารที่มีประโยชน์กินยาบำรุงอย่างไรก็ตามมนก็ไม่ดีขึ้นจนหมอคือแม้กระทั่งหมอยังไม่รู้เลยว่าจะทำยังไงได้แต่สรุปว่ามันเป็นเรื่องของจิตใจมากกว่าที่ทำให้เธอเป็นอย่างนี้เวลาผ่านไปจนเธอท้องได้6 เดือนแล้วในคืนวันที่เธอเสียชีวิตสภาพของมนเธอผอมแบบหน้าซูบเหมือนป่วยอยู่ตลอดเวลาเธอเริ่มไม่กินหรือกินน้อยลงมากในวันที่เกิดเหตุเมื่อนุชกลับจากเรียนแล้วก็อยู่ติวกับเพื่อนเพราะว่ามันใกล้สอบปลายภาคแล้วคือกลับมาในช่วงเย็นๆเลยผู้กองพงษ์มาเฝ้ามนตั้งแต่บ่ายแต่พอกลับมาถึงนุชก็เตรียมอาหารให้พี่สาวตามปกติและมนเธอก็แทบจะไม่ได้กินอะไรเลยมนเธอกินแต่น้ำเปล่าและเมื่อเธอดื่มน้ำเข้าไปหมดแก้วพอเมื่อเธอวางแก้วน้ำลงเธอก็ปวดท้องอย่างรุนแรงร้องโอยเสียงลั่นบ้านเลยพร้อมกับบิดตัวไปมาดิ้นทุรนทุรายอยู่บนเตียงก่อนที่เธอจะร้องกรี๊ดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งและเธอก็หมดสติไปผู้กองพงษ์ก็รีบอุ้มลูกสาวที่มีหลานอยู่ในท้องแบบทั้งน้ำตาพาขึ้นรถเพื่อที่จะรีบนำส่งโรงพยาบาลแต่ว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นคือทั้งผู้กองพงษ์และก็นุชเห็นที่ท้องของมนว่ามันมีสิ่งปกติที่เหลือเชื่อเกิดขึ้นคือที่ท้องของมนมันมีการเคลื่อนไหวของอะไรบางอย่างเหมือนกับว่าหลานที่อยู่ในท้องพยายามดิ้นทุรนทุรายด้วยความทรมานอยู่ในท้องของมนขนาดถึงโรงพยาบาลนำขึ้นเตียงผู้ป่วยและกำลังเข็นเข้าห้องฉุกเฉินเด็กยังคงดิ้นทุรนทุรายอยู่อย่างนั้นพอเข้าไปในห้องฉุกเฉินได้ไม่ถึงนาทีเสียงนางพยาบาลกับผู้ช่วยก็ร้องลั่นขึ้นมาเลยเมื่อมนเกิดอาการชักและก็เกร็งไปทั้งตัวและเธอยังอักเอาของที่อยู่ในกระเพาะอาหารออกมาแต่ว่ามันไม่มีอะไรนอกจากน้ำย่อยกับน้ำลายที่ฟูฟ่องเลอะเทอะไปหมดมนเธอชักกระตุกอย่างรุนแรงและเกร็งไปทั่วทั้งล่างพยาบาลกับผู้ช่วยลุมจับเธอเอาไว้กลัวว่าเธอจะตกเตียงและเกิดอันตรายกับเด็กที่อยู่ในท้องหมอต้องระมัดระวังในการจ่ายยาเป็นอย่างมากเพราะว่าเธอท้องอยู่จากนั้นมนเธอก็เริ่มมีเลือดไหลออกมาจากหูและจมูกของเธอก่อนที่เธอจะกระอักทะลักเลือดสดๆออกมาจากทางปากแล้วมนเธอก็ชักเกร็งเป็นครั้งสุดท้ายเลือดที่กระอักออกมาด้วยความแรงของการชักเกร็งของตัวเธอมันกระอักออกมาเป็นสายพุ่งกระจายไปเต็มเตียงและเลือดก็กระเด็นลงพื้นนองไปหมดจากนั้นมนเธอก็หมดลมหายใจจากโลกนี้ไปโดยที่ไม่ได้เห็นใบหน้าของลูกเธอจากไปด้วยความเจ็บปวดและทรมานดวงตาที่เปิดกว้างมันหมายความว่าเธอตายอย่างไม่สงบและยิ่งไปกว่านั้นตอนที่หมอตรวจศพหลังจากการเสียชีวิตเมื่อสักครู่สิ่งที่หมอสังเกตเห็นก็คือบริเวณที่หว่างขาของมนมันก็มีเลือดทะลักออกมาทั้งสีและกลิ่นของมันคือน้ำคร่ำที่อยู่ในโลกเด็กอย่างแน่นอนหมอให้พยาบาลจัดการเอาชุดคลุมท้องที่เธอใส่ออกจากร่างของเธอเพื่อหาสาเหตุเบื้องต้นก่อนส่งไปให้ห้องชันสูตรพอพยาบาลใช้กรรไกรตัดชุดคลุมท้องออกสิ่งที่เห็นก็คือเด็กทารกที่มีขนาดเล็กมากๆโผล่ออกมาเพียงแค่หัวและแขนขวาที่เหยียดตรงเหมือนกับว่ากำลังขอความช่วยเหลือสภาพผิวหนังเป็นสีม่วงเข้มในเดือนนี้อวัยวะสำคัญต่างๆของร่างกายลูกเริ่มเติบโตเช่นปอดระบบย่อยอาหารในเดือนนี้ลูกสามารถจะเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระมากขึ้นและยังคงเคลื่อนไหวได้ตามจังหวะเพลงหรือเสียงที่คุณแม่พูดคุยกันอีกด้วยและที่สำคัญเป็นเด็กผู้ชายแต่ในคืนนั้นมันไม่ได้มีมนที่ตายแค่คนเดียวตัดไปนะครับที่บ้านหลังหนึ่งที่มีขนาดใหญ่มากๆคือสร้างเป็นทรงคฤหาสน์เลยอยู่บนเนินเขาที่ด้านข้างสร้างสระว่ายน้ำขนาดใหญ่พื้นที่หน้าบ้านเป็นสนามกอล์ฟขนาดหลุมพา3นั่นเป็นบ้านของออนอนงซึ่งเธอเป็นลูกสาวของบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างที่ไม่ได้เป็นแค่เพียงใหญ่ในระดับจังหวัดนะครับแต่มันใหญ่ในระดับภูมิภาคกันเลยซึ่งในตอนนั้นออนกับศักดิ์อยู่ที่บริเวณสระว่ายน้ำและยังไม่รู้เรื่องการตายทั้งกลม
ของมนในตอนนั้นศักดิ์เมาวายอยู่ที่บาน้ำริมสระออนเธอลงไปว่ายน้ำเล่นอยู่คนเดียวแล้วอยู่ๆไฟก็ดับลงมาวูบหนึ่งก่อนที่ทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติเพียงแค่เสี้ยววินาทีออนเธอได้ยินเสียงทุบประตูหน้าบ้าน3 ครั้งเสียงมันดังมากทำให้ออนตกใจก่อนที่จะตะโกนบอกให้คนรับใช้ไปดูที่หน้าบ้านแต่ว่ามันไม่มีเสียงตอบกลับมาจากคนรับใช้เลยซึ่งบ้านเนี่ยมีคนรับใช้ทั้งหมด6 คนออนเธอก็เลยขึ้นจากสระน้ำเพื่อไปดูที่หน้าบ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้นและคนรับใช้มันหายหัวไปไหนกันหมดเพียงแค่เท้าของออนขึ้นพ้นน้ำเหยียบที่ขอบสระไฟก็ดับลงมาอีกครั้งออนรีบหยิบเสื้อคลุมแล้วใส่เดินเข้าไปในบ้านจากประตูด้านข้างของสระพอเธอปิดประตูไฟก็มาแสงสว่างทำให้เธอเห็นรอยเลอะที่พื้นหินอ่อนสีขาวออนเธอก็เลยเดินเข้าไปดูว่ามันคืออะไรสิ่งที่เธอเห็นก็คือคราบเลือดที่เป็นรูปรอยเท้าคนเดินตรงมาจากประตูหน้าบ้านและตรงเข้าไปในบ้านด้านในที่มันปิดไฟไว้เพราะเป็นห้องกินข้าวและก็ห้องครัวออนเธอค่อยๆก้าวไปทีละก้าวอย่างช้าๆพร้อมกับส่งเสียงเรียกคนรับใช้ในบ้านและมันก็เหมือนเดิมไม่มีใครตอบกลับมาไฟมันดับลงอีกครั้งจากนั้นก็มีเสียงคนมากระซิบที่ข้างๆหูด้วยน้ำเสียงที่แหบและกล้านมากว่ามึงแย่งผัวกูออนร้องกรีดลั่นบ้านและก็วิ่งออกมาจากจุดตรงนั้นตรงไปที่ประตูหน้าบ้านเลยในความมืดแต่ว่าประตูมันเปิดไม่ออกออนพยายามกระชากที่จับประตูอย่างแรงหลายครั้งแต่มันก็ไม่สามารถเปิดประตูออกได้แล้วไฟก็สว่างขึ้นทั้งบ้านอีกครั้งซึ่งในตอนนั้นออนเธอวิ่งกลับมาอยู่ตรงบันไดและกำลังจะวิ่งขึ้นไปชั้นบนซึ่งเป็นห้องนอนของเธอแล้วเธอก็เห็นเลือดไหลลงมาจากชั้นบนไหลลงมาตามขั้นบันไดลงมาเป็นทางเมื่อเธอมองขึ้นไปชั้นบนเธอเห็นมนยืนอยู่ตรงขั้นบันไดชั้นบนสุดขวางอยู่ตรงกลางบันไดและมนมาด้วยสภาพศพที่เพิ่งจะเสียชีวิตอยู่ในชุดคลุมท้องสีเขียวอ่อนๆที่เปรอะเลอะไปทั้งคราบเลือดคราบน้ำคร่ำคราบอ้วกเละเทะไปหมดทั้งตัวใบหน้ามีคราบเลือดที่ทะลักออกมาจากหูตาจมูกไหลออกมาเปรอะใบหน้าที่สู้ผอมกับผิวกายที่ขาวซีดแบบว่ามันไม่มีเลือดออนเธอตกใจช็อกตาค้างยืนนิ่งทันทีเมื่อได้เห็นมนแต่ว่ามันไม่ใช่แค่นั้นเพราะมนเธอมีเลือดไหลทะลักออกมาจากหว่างขามันไหลออกมาอย่างต่อเนื่องก่อนที่จะมีอะไรบางอย่างหลุดลงมาจากหว่างขาของเธอนั่นมันคือถุงน้ำคร่ำที่ภายในยังมีเด็กทารกอยู่ในนั้นพอล่วงลงกับพื้นถุงน้ำคร่ำก็แตกออกเห็นเป็นเด็กทารกตัวเล็กๆที่ล่างเพิ่งจะครบสมบูรณ์กลิ้งหล่นลงมาตามขั้นบันไดจากชั้นบนลงมาข้างล่างซึ่งอีกเพียง3 ขั้นเท่านั้นก็จะถึงพื้นชั้นล่างตรงที่ออนยืนอยู่แล้วเด็กทารกก็ค่อยๆลุกขึ้นมาอยู่ในท่าคลานพร้อมกับร้องไห้ขึ้นมาสภาพใบหน้าที่มีผิวกายสีม่วงเข้มและเหี่ยวย่นของเด็กแรกเกิดซึ่งทารกลืมตาขึ้นมามันมีแต่ตาขาวไม่มีตาดำภายในปากมีฟันที่มันแหลมคมมากอยู่เต็มภายในปากน้อยๆของทารกคนนั้นออนวิ่งหนีออกมาทางประตูหน้าบ้านซึ่งตอนนั้นมันสามารถจะเปิดได้แล้วด้วยความกลัวที่ลนลานขาดสติทำให้เธอสะดุดกับอะไรบางอย่างที่มันอยู่หน้าประตูบ้านออนล้มลงกลิ้งถลายหล่นบันไดหินอ่อนหน้าบ้านไป3 ขั้นก่อนที่จะลงไปกองกับพื้นพร้อมกับแผลหัวแตกเลือดทะลักอาบหน้าแต่เธอก็ยังคงมีสติและก็รีบลุกขึ้นวิ่งออกไปทางด้านข้างเพื่อที่จะไปหาศักดิ์ที่บาน้ำริมสระพอออนไปถึงบาน้ำริมสระก็พยายามปลุกศักดิ์แต่ว่าปลุกอย่างไรก็ปลุกไม่ตื่นหลับแบบสลบไม่ได้สติเลยทั้งทุบทั้งตียังไงแล้วศักดิ์ก็ไม่มีวี่แววที่จะตื่นขึ้นมาเลยแล้วออนก็ต้องผวาอีกครั้งเมื่อเธอเห็นมนผีตายทั้งกลมเดินเลียบสระน้ำมาและก็เกือบจะถึงบาน้ำริมสระตรงที่เธอกับศักดิ์อยู่ตรงนั้นออนเธอก็ทุบทั้งตีทั้งจิกศักดิ์อีกครั้งหนึ่งมันก็ยังเหมือนเดิมศักดิ์ก็ยังเหมือนกับว่าสลบอยู่ออนเธอลังเลจะวิ่งหนีไปก็กลัวว่ามนจะทำร้ายศักดิ์แต่ว่าถ้าเธอไม่ไปออนเธอคิดว่าอาจจะตายกันทั้งคู่ก็ได้สุด
ท้ายออนเธอก็เลยตัดสินใจทิ้งศักดิ์ที่หมดสติเอาไว้ตรงนั้นแล้วก็รีบวิ่งออกมาเลยซึ่งมันทำให้ออนสะดุดกับขาเก้าอี้สตูที่มันทรงยกสูงตัวที่มันตั้งอยู่ใกล้ๆกับตรงที่ศักดิ์นั่งนั่นแหละครับทำให้เธอพลัดตกลงไปในน้ำซึ่งสระน้ำในวินาทีนั้นตู้คัทเอาท์ไฟควบคุมสระน้ำมันระเบิดขึ้นไฟรั่วลงสระออนเธอโดนกระแสไฟวิ่งไหลผ่านน้ำในสระนั้นเข้ามาช็อตที่ล่างของเธอออนทั้งชักเล็งแล้วก็พยายามตะเกียกตะกายอยู่นานก่อนที่เธอจะเข้ามาถึงริมขอบสระที่มีมนผีตายทั้งกลมยืนอยู่ออนเธอตกใจปล่อยมือออกจากขอบริมสระแล้วก็ถูกไฟดูดอยู่นานก่อนที่ร่างของเธอจะจมลงและก็ยังคงมีอาการชักจากการขาดหายใจอยู่อีกพักหนึ่งก่อนที่เธอจะเสียชีวิตงานนี้ศักดิ์โดนตำรวจสอบถึง2ชุดเพราะเกิดการเสียชีวิตของหญิง2คนในคืนเดียวที่มันมาเกี่ยวพันกับเขาคนแรกออนอนงเพราะว่าศักดิ์อยู่ในที่เกิดเหตุคือศักดิ์กับเด็กในบ้านของออนหลับหมดโดยไม่รู้เห็นอะไรเลยและหลักฐานในที่เกิดเหตุก็ไม่มีอะไรเชื่อมโยงไปถึงตัวศักดิ์เลยเพราะดูจากสภาพแวดล้อมแล้วตำรวจสรุปว่าออนเธอคงเข้ามาเอาอะไรบางอย่างในบ้านแล้วก็เกิดหกล้มหัวแตกก็เลยเดินกลับไปหาศักดิ์ที่เมาหลับไม่รู้เรื่องและก็พลัดตกลงไปในสระในตอนที่คัทเอาท์ระเบิดเพราะการเกิดไฟตกหลายครั้งนั่นเองแต่ก็ยังไม่สามารถสรุปสาเหตุที่ชัดเจนได้ส่วนเรื่องของมนไม่มีหลักฐานอะไรเลยที่เชื่อมโยงมาถึงตัวศักดิ์ได้ถึงแม้ว่าจะมีแรงจูงใจอย่างมากในเรื่องของภรรยาใหม่ที่เป็นลูกสาวของผู้ที่มีฐานะสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องการเงินและหน้าที่การงานของเขาได้เพราะว่าบิดาของภรรยาใหม่เป็นเจ้าของบริษัทรับเหมางานก่อสร้างอย่างที่ศักดิ์เคยได้ทำงานมาถึงแม้ว่าหลังจากการชันสูตรร่างของมนแล้วพบว่าในตัวของมนมีปริมาณพิษที่มากแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามนได้รับสารพิษได้อย่างไรเพราะทีมค้นหาหลักฐานไม่พบร่องรอยสารพิษในบ้านของมนแม้แต่น้อยซึ่งทำให้ตำรวจยังคงต้องสืบต่อไปโดยยังไม่สามารถปิดคดีได้ผู้กองพงศ์ก็เลยต้องตามหาอาจารย์เพื่อให้มาช่วยแก้ไขในเรื่องนี้ซึ่งในตอนนั้นอาจารย์ยังไม่ได้รับปากว่าจะไปช่วยจัดการให้เพราะว่าคิดว่าคือตัวอาจารย์ไม่ได้มุ่งมาทางนี้แต่ก็อดสงสารเพื่อนไม่ได้ก็เลยขอเวลาสัก 2-3 วันก่อนเพราะตอนนั้นยังมีงานวางศิลาฤกษ์กับงานตั้งศาลอีก2 งานคือขอเคลียร์งานก่อนแต่แล้วด้วยความเป็นอาจารย์ก็อดไม่ได้เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมแล้วก็ออกเดินทางไปกับผู้กองพงศ์ในบ่ายวันนั้นเลยคือที่จริงแล้วผู้กองพงศ์ต้องการให้อาจารย์เพียงแค่ไปดูหน่อยว่าลูกสาวโดนคุณใส่อะไรหรือเปล่าเพราะอยู่ดีๆไม่น่าจะสุดแล้วก็ตายภายในคืนเดียวได้เลยอาจารย์ก็เลยบอกว่างั้นเราคงต้องเริ่มต้นที่บ้านของมนที่ตอนนี้ไม่มีใครอยู่นุชย้ายไปอยู่กับพ่อก็คือผู้กองพงศ์นั่นแหละครับผมในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่พี่สาวได้เสียชีวิตไปเมื่อคืนเลยพอไปถึงอาจารย์ก็รู้เลยว่าที่บ้านหลังนั้นมันต้องมีวิญญาณร้ายอาศัยอยู่แน่ๆเพราะกลิ่นสาบของเลือดมันฟุ้งกระจายเต็มบ้านสภาพบ้านมันปกคลุมไปด้วยไอของความเศร้าความแค้นอาจารย์นั่งลงแบบชันเข่าพร้อมกับใช้มือขวาแตะที่พื้นปูนหน้าประตูรั้วบ้านแล้วก็ท่องพระเวทขอพรแล้วก็ขออนุญาตกับแม่ธรณีเจ้าที่เจ้าทางให้อำนวยอวยชัยและผ่านเข้าไปได้อย่างปลอดภัยและเมื่อผู้กองพงศ์เปิดประตูรั้วหน้าบ้านเสียงปังใหญ่ก็ดังขึ้นมามันเป็นเสียงเก้าอี้ที่ใช้นั่งกินข้าวในห้องกินข้าวมันหงายหลังล้มลงมาในวินาทีนั้นเลยทุกคนตกใจสะดุ้งโหยงกันหมดเลยผมลืมบอกไปว่าที่ไปกับอาจารย์มีเพียงผู้กองพงศ์และก็นุชเท่านั้นเองนะครับเพราะตอนนั้นศิษย์พี่ใหญ่เพิ่งจะเป็นศิษย์ฝึกหัดได้ปีเดียวเองและศิษย์พี่รองเพิ่งจะเข้ามาเรียนได้เดือนกว่าๆเท่านั้นเองดังนั้นงานนี้อาจารย์ต้องลุยเองแต่การไปครั้งนี้อาจารย์ก็ไม่ได้กะว่าจะไปทำอะไรมากมายเพียงแค่อยากจะไปดูตามที่ผู้กองพงศ์เพื่อนรักขอร้องเพียงเท่านั้นและเมื่ออาจารย์กับพ่อลูกคู่นั้นเดินเข้าไปถึงหน้าประตูบ้านเสียงฟ้าร้องดังคลื่นมันก็ดังขึ้นมามันทำท่าเหมือนว่าฝนจะตกซะงั้นแหละและเมื่อผู้กองพงศ์ไขกุญแจประตูหน้าบ้านและก็เปิดออกกลิ่นคาวเลือดพุ่งกระจายออกมาพร้อมๆกับเม็ดฝนที่โปรยลงมาเช่นกันคืออาจารย์กำลังจะก้าวเท้าเข้าไปในบ้านก็มีเสียงของผู้หญิงคนหนึ่งตะคอกออกมาว่าอย่ามายุ่งกับกู
ผู้กองพงษ์บอกเลยว่านั่นคือเสียงของมนลูกสาวของเขาเองจากนั้นอาจารย์ก็เห็นว่ามีคนต้องเป็นหญิงแน่ๆก้าวออกมาก้าวหนึ่งจากเงามืดที่อยู่ภายในบ้านสภาพที่เห็นเพียงแค่ใบหน้าที่มันเต็มไปด้วยความแค้นผิวหน้าสีเขียวคล้ำและยังคงเปลอะคราบเลือดที่ไหลออกมาจากทางจมูกตาและก็ปากเธอยืนจ้องหน้าอาจารย์อย่างไม่ไหวติ่งพร้อมกับยกมือชี้นิ้วตรงมาที่หน้าอาจารย์แล้วอาจารย์ก็พูดขึ้นว่ากำลังทุกข์อยู่ใช่ไหมกำลังหาเหตุผลอยู่ใช่ไหมว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ในทางพุทธศาสนาเราเชื่อว่าอะไรใดๆไม่ได้เกิดขึ้นมาลอยๆการที่เราจะได้เป็นคู่รักและครองคู่กับใครสักคนเนี่ยมันย่อมมีเหตุผลเหตุที่ทำให้เรามาคู่กันจากกรรมที่เคยทำร่วมกันมาและจะคบหายืนยาวอยู่ได้ด้วยร้ายด้วยดีต่อไปนั้นมาจากกรรมที่ทำเอาไว้ในปัจจุบันพูดกันง่ายๆคือจะคบแล้วมีความสุขหรือทุกข์เป็นผลของกรรมซึ่งสะท้อนสิ่งที่ผู้รับผลนั้นกระทำมาก่อนทั้งอดีตชาติและในปัจจุบันทั้งสิ้นดังนั้นหากมีความสุขจากรักขึ้นมาถ้าจะถามว่าทำไมเราต้องทุกข์ใจกับคนคนนี้ก็ต้องตอบว่ามันเป็นของผลจากกรรมที่สองคนนั้นได้กระทำร่วมกันและที่เราได้ทำมากรรมเก่ามันจะพาให้เราลงมาติดกับกรรมมันเริ่มส่งผลตั้งแต่วันแรกที่ใจคุณเข้าไปผูกกับเขาแล้วกรรมส่งผลที่ใจให้มันรักกันให้มันหลงกันบังตาไว้ไม่ให้เห็นความสมเหตุสมผลทั้งหลายหรือรู้ทั้งรู้ก็ยังรักถูกดูดเข้าไปใช้กรรมที่ว่าความรักทำให้คนตาบอดต้องกล่าวให้เป็นธรรมขึ้นว่ากรรมบังตาคือกรรมบังคับใจให้ไปรู้สึกติดใจชอบใช่รักผูกพันกับคนที่จะนำเราไปรับผลที่เราเคยก่อไว้ทั้งดีและร้ายนั่นเองพออาจารย์พูดจบผีตายทั้งกลมมันก็ตอบกลับมาเลยว่ามึงไม่ต้องมาสอนกูใครทำกับกูใครทำกับลูกกูมันต้องได้รับการลงโทษพอมนผีตายทั้งกลมพูดจบก็พุ่งเข้าหาอาจารย์ในวินาทีนั้นเลยซึ่งอาจารย์ก็ไม่ได้ประมาทลายพระเวทพร้อมกับใช้นิ้วชี้ข้างขวาเขียนยันลงบนมือซ้ายจากนั้นก็กำมือแล้วยกขึ้นมาเป่าอักขระพระเวทใส่ในมือก่อนที่จะยกมือซ้ายพร้อมกับแบมือออกทำท่าหยุดซึ่งพอดีกับมนผีตายทั้งกลมวิ่งตรงเข้ามาประชิดตัวอาจารย์ทำให้มือซ้ายของอาจารย์ที่ลงยันกำกับด้วยพระเวทแตะที่หน้าผากของมนผีตายทั้งกลมแบบเต็มมือถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดทรมานเพียงใดแต่ด้วยพลังความแค้นและความอาฆาตมันทำให้เป็นตัวผลักดันให้มนอดทนสู้กับความเจ็บปวดจากฤทธิ์ของพระเวทได้อย่างไม่ลดละอาจารย์บอกว่าถ้าตอนนั้นอาจารย์เอามีดหมอปักลงที่กลางกระหม่อมวิญญาณของมนผีตายทั้งกลมอาจจะสูญสลายไปและต้องไปชดใช้กรรมในนรกภูมิไม่รู้อีกกี่ชาติกี่ภพจะหลุดพ้นแต่ถ้าเราให้เขาสำนึกบาปกรรมที่เขาทำไว้ได้มันจะช่วยทำให้กรรมของมนผีตายทั้งกลมเบาบางลงไปการที่ผีตัวนั้นทนแรงของพระเวทได้นั่นหมายความว่าเขามีความแค้นความทุกข์มากไม่สามารถที่จะคิดได้ปลงได้หรือปล่อยวางนั่นยิ่งทำให้เขาทุกข์มากขึ้นแค้นมากขึ้นซึ่งสิ่งนั้นมันไม่ดีกับมนผีตายทั้งกลมตัวนั้นเลยแม้แต่น้อยแล้วมนเธอก็ทนความเจ็บปวดจากฤทธิ์ของพระเวทไม่ไหวใช้มือทั้งสองข้างจับที่ข้อมือของอาจารย์อย่างแรงและก็บีบข้อมือพร้อมกับค่อยๆดึงหัวตัวเองออกจากฝ่ามือซ้ายที่ลงยันอาคมมนผีตายทั้งกลมเธอบีบซะจนเลือดมันไม่ขึ้นไปเลี้ยงมืออาจารย์เริ่มเขียวแล้วอาจารย์บอกว่ามันเย็นมากมันเย็นเหมือนเอาน้ำแข็งมือก้อนใหญ่ๆมาอัดทับที่ข้อมือของอาจารย์ซึ่งในตอนนั้นอาจารย์ก็กำลังท่องพระเวทและเดินท่าทั้งสี่พร้อมกับนับลูกประคำเส้นที่อยู่ในคอในขณะที่มนผีตายทั้งกลมก็พยายามดึงตัวเองให้หลุดออกจากยันลงอาคมที่มือซ้ายของอาจารย์ในจังหวะนั้นเลยอาจารย์ท่องพระเวทครบ3จบพอดีที่มนผีตายทั้งกลมกระชากหัวให้หลุดออกพร้อมกับในวินาทีที่อาจารย์ใช้มือขวาถอดสร้อยประคำที่คล้องอยู่ในคอแล้วฟาดลงมาที่ล่างของมนผีตายทั้งกลมซึ่งเป็นจังหวะที่เธอนั้นกระเด็นถอยหลังออกไปมันเป็นจังหวะที่ถอยออกไปแล้วแต่ว่ามันไม่พ้นความยาวของประคำที่อาจารย์ฟาดลงมาแต่ถึงว่ามันจะไม่โดนแบบเต็มๆแต่ว่า
ช่วงท้องของเธอโดนสร้อยประคำที่ฟาดลงมาจากด้านบนลงล่างทำให้เกิดบาดแผลขนาดใหญ่ที่หน้าท้องของเธอทั้งลำไส้กระเพาะม้ามตับไตทะลักออกมาพร้อมๆกับเลือดที่สาดกระเด็นออกมาทั่วเลยแต่มันไม่ได้มีแค่นั้นมนผีตายทั้งกลมเธอร้องกรี๊ดขึ้นมาเมื่อได้เห็นว่าที่พื้นมันมีร่างของเด็กทารกตัวน้อยๆกองอยู่กับพื้นด้วยร่างที่ชุ่มไปด้วยมูกเลือดที่อยู่บนผิวกายสีม่วงคล้ำซึ่งมีอวัยวะครบถ้วนแต่ขาดสิ่งหนึ่งไปก็คือลมหายใจเพียงเท่านั้นร่างของมนผีตายทั้งกลมก็เปลี่ยนไปเธอร้องกรี๊ดซะจนปากของเธอฉีกไปจนถึงใบหูและกรามล่างก็หลุดออกมาดวงตาคลั่งไปด้วยเลือดจนมันกลายเป็นสีแดงและดูเหมือนว่าแทบจะทะลักออกมาจากเบ้าเลยคราวนี้เธอพุ่งเข้ามาหาอาจารย์เหมือนผีที่บ้าคลั่งลากเอาลำไส้และเครื่องในพุ่งตรงมาหาอาจารย์อีกครั้งซึ่งในครั้งนี้อาจารย์บอกว่าคงต้องใช้ของแรงๆเพื่อเรียกสติมาก่อนก็เลยใช้สร้อยประคำที่ถืออยู่ในมือนะครับอาจารย์ยกมือขึ้นประนมโดยที่มีสร้อยประคำถืออยู่ในมือจากนั้นตอนที่มนผีตายทั้งกลมวิ่งตรงเข้ามาหาอาจารย์อย่างบ้าคลั่งอาจารย์ก็โยนสร้อยประคำคล้องลงไปที่คอของผีตายทั้งกลมในวินาทีนั้นเลยเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดมันทะลักออกมาจากลำคอพร้อมๆกับเลือดจากร่างของผีตายทั้งกลมตัวนั้นจากนั้นมนผีตายทั้งกลมก็สุดลงกับพื้นอาจารย์ก็บอกกับเธอว่าหยุดได้แล้วลูกหยุดทำบาปกรรมเถอะนะไปนึกถึงแต่คนที่เขาไม่รักแต่คนที่รักหนูที่สุดหนูกลับไม่เคยนึกถึงนั่นไงพ่อของหนูเป็นอย่างเงี้ยพ่อหนูเขาเสียใจมากรู้ไหมผู้ชายคนเดียวในโลกนี้ที่จะรักหนูแบบไม่มีเงื่อนไขไม่ต้องการอะไรตอบแทนที่สำคัญนะลูกเขาพร้อมที่จะอภัยในทุกเรื่องที่หนูทำลงไปและทำไมล่ะลูกหนูไม่เคยนึกถึงจิตใจของเขาบ้างการที่หนูจากไปเนี่ยพ่อเขาก็เสียใจมากแล้วและยังมาได้เห็นสภาพที่หนูเป็นอยู่ในตอนนี้อีกล่ะลูกให้หนูคิดดูนะถ้าตอนนี้หนูเป็นแม่คนแล้วและถ้าลูกหนูเป็นอย่างที่หนูเป็นล่ะแล้วหนูจะรู้สึกอย่างไรมนผีตายทั้งกลมเธอตอบกลับมาพร้อมด้วยน้ำตาว่ามันเจ็บปวดเหลือเกินค่ะอาจารย์หนูทนไม่ได้มันทรมานถ้าอย่างนั้นให้อาจารย์ช่วยหนูนะให้พ้นความเจ็บปวดนั่นเองและอาจารย์ก็หยิบมีดหมอขึ้นมาพร้อมกับเดินไปที่ซากทารกน้อยๆคนนั้นจากนั้นก็นั่งยองๆแบบชันเข่ายกมีดหมอขึ้นไล่พระเวทกำกับก่อนที่จะใช้ปลายแหลมแตะลงบนล่างที่ไร้วิญญาณของทารกตัวน้อยๆและหลังจากที่อาจารย์ไล่พระเวทเป่าลมพระเวทลงไปร่างทารกน้อยๆที่ไร้วิญญาณก็สลายกลายเป็นเท่าฐานปลิวหายไปในพริบตาจากนั้นอาจารย์ก็ลุกขึ้นเดินกลับไปที่มนผีตายทั้งกลมพร้อมกับหยิบหุ่นไม้ขึ้นมา1 ตัวคือหุ่นนั้นมีอยู่ในย่ามอาจารย์อยู่แล้วก็เพราะว่าในตอนนั้นอาจารย์กำลังสอนศิษย์พี่ใหญ่ในเรื่องการสร้างหุ่นพยนต์อยู่พอดีก็เลยมีหุ่นแบบหุ่นไม้นะครับผมที่ทำเอาไว้หลายตัวจากนั้นก็นั่งยองๆแบบชันเข่าเหมือนเดิมยกมีดหมอขึ้นลายพระเวทกำกับและก็ท่องพระเวทอีก 2-3 บทก่อนที่จะใช้ปลายมีดหมอที่ลงอาคมจิ้มลงไปตรงหน้าผากโดยให้มีเลือดติดที่ปลายมีดเพียงหยดเดียวเท่านั้นจากนั้นก็นำมีดหมอที่มีเลือด1 หยดของผีตายทั้งกลมติดอยู่ที่ปลายนั้นมาเขียนอักขระบนหุ่นไม้ตอนที่กำลังเขียนอักขระอยู่มนผีตายทั้งกลมเธอดูสงบและก็นิ่งพร้อมๆกับร่างของเธอค่อยๆเลือนหายจางหายไปในที่สุดจากนั้นอาจารย์ก็ไล่พระเวทพร้อมกับพันสายสิญจน์และก็ห่อด้วยผ้ายันสีแดงและก็พันด้วยสายสิญจน์อีกรอบหนึ่งจากนั้นอาจารย์ก็นำมาบรรจุไว้ในโถกระเบื้องแล้วก็เทปูนปลาสเตอร์ทับเอาไว้เป็นตัวแรกและสุดท้ายศักดิ์ก็หลุดพ้นจากการเป็นผู้ต้องสงสัยทั้ง2 คดีเพราะไม่สามารถหาหลักฐานมาเชื่อมโยงเขาได้ซึ่งตำรวจก็ยังไม่ได้ปิดคดีแต่เขายังคงติดตามศักดิ์อยู่เป็นระยะพออาจารย์เล่าจบผมก็มี question mark ขึ้นมาเต็มหัวเลยครับว่าเวลามันผ่านมานานขนาดนี้แล้วยังหาคนที่ฆ่ามนไม่ได้เลยเหรอและผมก็อยากจะรู้ว่าตอนนี้ศักดิ์เขาจะเป็นอย่างไรบ้างได้รับผลกรรมอะไรที่เขาทำไว้หรือเปล่าผู้กองพงษ์กับนุชเป็นยังไงบ้างหลังจากผ่านเรื่องราวร้ายๆมาแล้วชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไรแต่ที่สำคัญอะไรล่ะครับที่มันทำให้
ผีทั้ง3ตัวนะหลุดออกมาได้และถ้าเราไปจัดการเราจะไปจัดการกับผีตายทั้งกลมตัวนี้ที่ไหนอาจารย์หันมายิ้มที่มุมปากเล็กน้อยนะครับแล้วก็บอกว่าเมื่อถึงเวลาเขาจะมาหาเราเองและอาจารย์ก็ลุกขึ้นไปก่อนที่จะหันมาบอกพวกผมทั้ง3คนว่าหิวข้าวแล้วไปกินกันก่อนเดี๋ยวค่อยมาคุยกันใหม่ Special Episode ตามล่าอย่าลืมนะครับถ้าถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามแต่สิ่งสำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังแต่ถ้าใจคุณไม่กล้าพอโปรดอย่ารับฟังคนเดียวตอนเดินไปกินข้าวกับอาจารย์นะครับอาจารย์ยังเล่าเรื่องที่ชวนให้คิดอีกว่าในตอนที่อาจารย์จับมนผีตายทั้งกลมเรียบร้อยแล้วเห็น2พ่อลูกคือผู้กองพงกับนุชออกมายืนอยู่หน้าบ้านตอนไหนก็ไม่รู้เห็นผู้กองพงยืนกำพระเครื่องอยู่บนคอไว้แน่นเลยและตอนที่เดินออกมาอยู่ๆนุชก็พูดขึ้นว่าโลกเรามันไม่ยุติธรรมเลยนางวันทองมีผัว2 คนตายไปเป็นเปรตแต่ขุนแผนมีเมียเป็น100ตายไปกลับไปเป็นวัตถุมงคลโปรดติดตามตอนต่อไปผีตายทั้งกลมออคัสตอรี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ